ดึงทั้งคืนไม่ต้องหลับต้องนอนกันเลยทีเดียวเชียวปลาอะไรเอ่ยไหนโอ้ยหลุดหรือยังเบ็ดหักเลยปลาอะไรเนาะปลานิ่มนินโบ